สวัสดีครัสวัสดีคบรัสวัสดีคบรับยินดีต้อนรับท่านเข้าสู่ช anel แฟนบอยมาจ้ามารีแคปกันอ่กับ Final า EP อิ่มเอเออมโอ้มันมันอิ่มมันมีความสุขเนาะแบบอืมันคือคมวามสุขของเราในช่วง10 อาทิตย์ที่ผ่านมาถูกมันต้องฟีลกูดจริงๆอะมันฟีลกูดแบบมันเต็มแบบอิ่มเลยอ่ะเป็นความสุขทุกวันเสาร์ของเราอะแล้วมันก็จบลงไปแล้วแต่ว่ารีรันแต่ได้ไม่เป็นไร ว่าแต่ว่าเอ๊ะสปินออฟเหรอมีสติแล้วลูกพีชลูกพีชใช่ไหมใช่ปะ ก็ yes คือเรื่องที่พี่เคียนเอาไปให้คุณพูพี่เอ็กซ์ดกับนัทพงศ์ ร่วมกับท่านหนึ่ง แล้วพี่เอ็กซ์ก็ทำหน้าเจือนๆแล้วก็แบบ คือเรา ชอไม่คิดว่าบอ่ะมันจะมาถึงจังหวะนี้ได้อ่ะจริงจริงแสดงว่าเขาก็คือจะทำต่อเลยหรือถ่ายไว้แล้วคิดว่าหรือยังไงยังไม่ได้บอกวันไงคือไม่ได้บอกว่าจะมาต่ออ่ะแต่บอกว่า coming soon ก็แสดงว่าอาจจะมีแบบอ๋อคือแบบเดานะอันนี้เดาเลยนะคืออืมคือถ้าเราเอาหนังที่ซีรีส์ที่มันเอามาทำสปินออฟเนี่ยเรานึกออกอยู่หนึ่งเรื่องอืมอ่าไทก็คือม์ไลน์มันก็จะท่านอย่างเช่นท่านครูเลเซว่าถูกไหมเออน่าจะมีทั้ง4 EPมีสักอะอะไรประไรอย่างเงี้ยมาณนั้นแล้วก็สี่ห้าสปินออฟอีพีออกมาแล้วก็แยกออกมาซึ่งฟอลโล่ก็โดยประมาณสัก6 เดือน อืมอาจจะประมาณอ่นั้นาเอออะไรอย่างเงี้ยเราก็เลยคิดตามแล้วซึ่งเรารู้สึกว่ามีสติแล้วลูกพีชเนี่ยน่าจะเป็นเรื่องราวหลังจากแต่งงานไปแล้วไงเพราะมีถูกสติอืแล้วถูกปะมล่ะอ่าถูกเออ ถึงเกินโคุณนะหแล้วส่วนตัคือวนะเรามองว่าพอมีการสปินออฟซีรีส์อ่ะคิดว่าน่าจะมีอะไรเช่นแฟนคอนของมีแอนทีหรือเปล่าอืมอันนั้นมีอยู่หรือ แล้ว on stage เอที่อมันจะรวมกับฉากที่เราแบบประทับใจอืมทั้งหมดเอามาเอาขึ้นบนจริงนะสเตจส่วนตัวเลยนะอยากให้มันเป็นเพลงอือ่ามมีออนสเตจขึ้นมาโอ้โหพอมันเป็นซ้อนเนี่ยแล้วก็คือมันจะเป็นเพลงแบบว่ารวบรัดภายในสักเขาเรียกอะไรนะภายใน1-2 ชั่วโมงถ้าเป็นเพลงคิดว่าอาจจะยากไหมมันยาต้องเอากแต่เออแบบว่าด้วยความยากแต่อยากส่วนตัวอืไม่แน่มอนาอืมคตเป็นไปได้เป็นไปอ่าได้เพราะว่าตอนนี้เขาอาจจะเอาเพลงของที่ประกาศมาก่อนเนาะอือืม มทำก่อนแล้วก็เรื่องถัดไปอาจจะเป็นเรื่องนี้ก็ได้เพราะว่าเชื่อว่าเป็นอีกหนึ่งซีรีส์ในตำนานที่คนจะพูดถึงต่อไปเรื่อยๆอ่ะ ถูก อืมแล้วตำนานขนาดไหนเธอเอาพี่สถาพรนะมาได้ขนาดนี้ ตอนแรกคิดว่ามาแค่เสียงไม่คือจริงๆนะเราต้องนึกก่อนว่าสิ่งที่เขาเล่นมาตลอดทางอ่ะอืมอืมแต่การเขาปูซื้อตั้งแต่ไหนตั้งแต่ตแต่ไรอนนู้นเลปูยอ่ะตั้งแต่นู้นเลยไพลอตไพลอตเลยเอเอออโอ้โห สุดท้ายซื้อจริงนะจ๊ะแล้วเปลี่ยนชื่อด้วยจ้ะ GMTV เจมทีวีเออเออต้องขอบเอ้ยคุณ AI มงคลที่นำเสนออืมอ่าว่าทำให้เราทำซีรีส์คุณทีจริงก็เลยไปซื้อ Take over GMTV จากคุณสถาพรเลยโอ้โหแล้วคือแล้วคุณทัตพงษ์เองก็จะต้องมาพบคุณทีด้วย จะแสดของว่าอนุญาตพ่วงกับพูดถึงก็ยังเป็นคุณณัฐพงษ์อยู่เลย ใช่ อยู่เหมือนขออเดิมถูกไหมนุญาตพูดถึงคุณณัฐพงศ์นิดหนึ่งรีแอคชั่นหลังจากที่ได้รับบทมาแล้วรู้สึกยังไงบ้างครับพี่เอกตลกอ่ะ ต้องหันไปคือแบบว่ามองหน้าลูกพีชทีหนึ่งเลย เออแล้วแบบมึงจะฆ่ากูเหรออ่ะ จริงพี่เอกเล่นตลกอ่ะทีน่าตลกมากกับขำอยู่เลยอ่ะคือนึกแล้วขสีหน้าแบบไม่ไหวแล้วอ่ะำ มึงอย่ายุ่งกับกูคือขอความช่วยเหลือสุดเอสีหน้าอคือแบบว่าจะเอาเร็วขนาดนั้นเลยเหรอครับ ๆ จะเอาเร็วขนาดนั้นเลยครับ โอ้อ่ะแต่ว่าพูดถึงมันต้องเร็วนะอืมอย่างที่เราคุยกันนอกรอบเนอะคือเหล็กมันกำลังร้อนอ่ะเราเชื่อว่าเฮ้ยเราเชื่อว่าอืมคือตอนเนี้ยพอไทม์ไลน์เป็นอย่างเงี้ยมีมีมีเชื้อไฟแล้วอะ in between เนี่ยเดี๋ยวดูเถอะแฟนคอนจะมีแฟนคอนแฟนคอนแฟนคอนแฟนจะมีนี้แฟนนี้แฟนเรื่อยนี้แฟนนี้ๆใช่ถี่ยิบสำหรับเมียนที
แล้วจะไม่ใช่แค่ในประเทศไทยอืมถูกต้องโอ้โหรอเลยอ่ะคือตอนนี้เราต้องให้น้องลูกพีชไปย้อนอดีตก่อนใช่แล้วลูกพีอ่ะ ชต้องไปจัดการสกาเลตฮาร์ทก่อนค่ะ ซึ่ง แล้วสกาเลตลูกพีช ฮาร์ทจะจบเมื่อไหร่วะ เออโอ้ยแต่ได้ก็เยอะแล้วถ่ายใช่ไหมไปได้เยอะแล้วนะอืถ่ายได้เยอะแล้วมนะอย่างนี้ เพราะฉะนั้นมีโอกาสเลยที่จะแบบเฮ้ยออนสเตจใดในๆเชื่อเลย เร็วๆนี้ซึ่งพอเราพูดถึงออนสเตจเนาะก็เป็นแบบซีนที่ประทับใจแล้ววันเนี้ยอันเนี้ยคือสิ่งที่เรารู้สึกว่าเป็นการแฟลชแบ็กที่ถูกต้องถูกที่ถูกจังหวะพอดิบพอดีอิมแพคถูกถูกไม่เคยเจอแฟลชแบ็กอันไหนแล้วรู้สึกดีเท่านี้มาก่อน เนาะเขามันมีฉลานิ่งดเลือกซีทุกนคำพูด อืมแล้วมันเอาไดอะล็อกนั้นกลับมา repeated เลยอืเลือกมาแล้มวว่าจะเล่นเแฟลชแบ็กอออันนี้กับฉากนี้โดยแบบนี้อืมเพราะมันเป็นฉากที่มันมันเป็นภาพจำเนอะอืมอืมของในแต่ละอีพีที่ผ่านมาแล้วเป็นเนื้อเพลงที่พี่เคียนแต่งอ่ะแล้วเล่าผ่านภาพเหล่านั้นอ่ะโอ้แบอืบ มวิเศษสุดรวมถึงการเต้นรำอย่างเงี้ยๆอืมมันตอนเต้นก็ย้อนรำนั่นคือกลับไปจนตอนโคตรเต้นกับแม่แล้วเขาก็เอามาให้ดูเพราะว่าเฮ้ยบางคนอาจจะนึกไม่ถึงพอเอามาย้อนปุ๊บว่าตอนแรกเขาคิดโอ้ถึงแล้วมันรีพีทกันพอดีอย่างเงี้ยอันนั้นคือแบบสวยมากนะอันนั้นคือซีนที่หนึ่งในเบสซีนที่เห็นเลยนะใช่มันรีพีทเสร็จแล้วมันมีความสวยงามมากแต่แบบเปลี่ยนคู่เต้นไปอีกหนึ่งคนใช่เป็นลูกพีชแทนอ่ะใช่แล้วตอนที่เต้นกับพี่เคียนเห็นปะลูกพี่กับพี่อืเคียน มอันเนี้ยสวยมากนะ ถ้าสังเกตอะหลังพี่เคียนจะมีแจกันถูกปะอืมอืมหลังลูกพีชจะมีดอกไม้สีชมพูถูกเหมือนมันเขาก็ลังสื่ออะว่าแบบแจกันกับดอกไม้สุดท้ายมันก็คู่กันอยู่ดีอะอืมแล้วก็มาเต้นรำกันตรงนั้นน่ะอยู่2 คนโอ้โหเก็บรายละเอียดดีมากวันนี้ซีนสวยๆเยอะมากซีนเยอะมากเยอะจริงเยอะแล้วเราชอบซีนเต้นรำชอบซีนปาร์ตี้มากโดยปกติแล้วคฤหาสน์ที่ใหญ่ขนาดเนี้ยถ่ายให้ดูอบอุ่นยากเนาะๆอืมอืมแต่วันนี้แบบแสงด้วยแสงเนาะด้วยการเล่นด้วยอะไรต่างๆมันอบอุ่นจังเลยมันเป็นคฤหาสน์ที่โฮมมี่คฤหาสน์ที่ไม่โหวงเหวงคฤหาสน์ที่เป็นบ้าไม่นอืมไม่เหมือน EP1จำได้ไหม โอ้โห ใช่ EP1ดูแบบโอ้โหเวอร์หวางไม่กว้างว่างเปล่าจังวะ โต๊ะกินข้าวยาวเห็นไหมอืมแบบเนี้ยแล้วพอดูวันนี้ดิมันดูแบบอย่างที่แดดบอกอะอืมที่นี่มันดูแบบทำไมมันมีความสุขมีคอะมันวามสุขอ่ะ เอน่าอยู่ออะเออด้วยความที่มีลูกพีชเข้ามาอย่างเงี้ยแบบดีจังเลยดีแล้วพอมีตัวละครอื่นเข้ามาเติมเต็มอ่ะแล้ววันเนี้ยคือตัวละครกลับมาหมดเป็นการกลับมาที่เราขนลุกกระฉากที่คุณทีขอแต่งงานแล้วไลฟ์แล้วตัวละอืครมทุกตัวที่เราคิดถึงอะเขานั่งดูไลอ๋อฟ์อ่ะมันจะร้องไห้ยังไงก็ไม่รู้มันรู้สึกว่าแบบเอ้ยตัวละครทุกตัวเขาร่วมยินดีอยู่ถึงแม้ว่าจะไม่ได้อยู่ด้วยกันนะตรงนั้นน่ะอืมคือเขาอาจจะไม่ได้มางานอืเอ้ยมไม่ได้มาเป็นสักขีพยานบนดาดฟ้านั้นได้แต่แบบเออใช้เขาอยู่การไลฟ์อย่างเงี้ยมันก็ เหมาะกับยุคปัจจุบันอืมต้องบอกแบบนี้รวมถึงใช้โดรนอะไรอย่างเงี้ยคือเฮ้ย เราว่าเขา unexpected นะเราว่าเขาแบบเขาเปิดมาด้วยความว้าวให้เราก่อนคือขึ้นจอเลยขึ้นจอกรุงเทพเลยกี่จอกี่ตึกนะขึ้นหมดซึ่งมันดูว้าวมันดูยิ่งใหญ่มันดูแบบเวอร์วังอลังการแต่สุดท้ายอ่ะการที่นั่งดูอยู่ในมือถือแล้วยิ้มอ่ะเราว่ามันมันดีอิมแพคที่สุดละมันคือที่สุดแล้วโดรนเก๋ตอนแรกนึกไม่ถึงนะเออเออแล้วตอนแรซีนแบบกคิดว่าจะเป็นพลุใดๆตูมตามอืมเป็นโดรเอานแล้วแปลไปละคสมัยนี้ต้องโดรนำอืมเอ็นดูแล้วแล้วก็วิวก็ชอบกีเซตชอบแสเยสงด้วยชอบแสงคือไม่ต้องอะไรมากเลยเข้าใจว่าดาดฟ้าตอนนั้นนะมันมืดอืมแต่แสงยากอืม แค่หลอดนีออนตั้งหลากสีแค่เนี้ยแล้วมันจะช่วยแสงให้เป็นมิติน้องๆด้วย อืมแล้วหน้ามันดูนวลเห็นปะอืม
เลิศดีอ่ะดีจริงๆดีจริงๆแล้วแล้วโบแล้ว เก้ข้างหลังอีกโอ้โหมันเสริมกันไปหมดหรืออะไรกันเนี่ยไม่รู้เนี่ย เออเอาจริงนะคือซีนนั้นอ่ะมันเป็นซีนที่ถามว่าสมจริงไหมน้อยมากนะคือคนเราถูกล็อกลิฟต์ขึ้นไปอ่ะแล้วเดินทะเลอะทะล่าออกมาเจอคนขอแต่งงานอ่ะคืออันเนี้ยแอบตลกเออนิดนึถูกปะงเพราะว่าในความมันสมจริงมันอาเออจจะไม่ได้มันไม่มันไม่สมจริงเรียวแต่มันเพราะใช่ว่าถ้าเกิดขึ้นมาโดนล็อกอ่ะอืเปิดมออกมาจะไม่เดินออกมาอืม เราจะเดินลงอ่ากดลิแต่ว่าฟต์ให้ลงพอวันเนี้ยเป็นลูกพีชอะเราว่าลูกพีชรู้อะไรบางอย่างหรือเอะใจอะไรบางอย่างเพราะลูกพีชอยู่กับคุณทีมีมาเซนส์นานถ้าเป็นลูกพีช EP อืหนึ่งอะมไม่ใช่รีแอคนี้หรือถ้าเป็นลงบันไดคนทั่วไปหนีไฟ ถ้าเป็นคนทั่วไปที่ไม่ใช่พีชมันจะไม่ใช่ท่านี้อะมันจะไม่ออกมาแบบเนี้ยเออ ฉันว่าลูกพีชรู้ตั้งแต่ลูกพับมาพยายามเช็ดมือแล้วล่ะ เลิกละหนึ่ง ความโป๊ะเป็นหนึ่งค่ะลูกพับลูก ไม่ผ่านเลยนะคะลูก ชอบอ่ะลูกพับมีการตั้งกรุ๊ปกับคุณทีด้วย เป็นเลขาภาษาอะไรไม่รู้เนี่ยโอ้ชอเออบมากแอบโดนแดดไปหนึ่งเลิศลูกครับเออเชอก้าเกับคุณออคุณโมกนี่ก็หุ่นโมกมากนะเอ้ยวันนี้แบบจะบอกว่านี้ทำตาหลายซีนมากนะมันตื้นตันเนี่ยมันมีความสุขมันแฮปปี้อืมโดยเฉพาะฉากที่พาม่านกับหมอกอะโอ้โอ้โหมานั่นอะไรเลยทันโอ้ทีคือคือเราฉันรู้นะเราอืรู้เรามนะรู้อยู่แล้ว่าคุณทีต้องทวเนอะเราเดาำแบบได้เราเดาเนอะได้เอออะว่าจะเกิเราเดาได้ดอย่างเงี้ยเพราะเขาพยายามจะเล่าหลายทีแล้วว่าม่านถูกแยกเดี๋ยวหมอกจะถูกรับไปแล้วอือย่างมงู้นอย่างนี้แล้วคุณทีมีรีแอคกับเรื่องนี้อืมแต่พอเดินเข้ามาจริงๆอ่ะมันแบบมันมีความสุขอึมมันมีอินมันดีใจเสิร์ตไงว่าอ่ะมันมันมีความพยายามในการที่จะเป็นพ่อจริงๆไงอืมคือการที่รับเข้ามาแล้วมันไม่ผ่านโปรเซสเขาทำได้อยู่แล้วไง อืม แต่สิ่งที่เรารู้ได้คือมาตาม process เนี่ยคือสิ่งที่มันผิดปกติสำหรับคุณที คือการเดินเข้ามาเนาะก็ว่าน้ำว่าซาบซึ้งแล้วแต่ว่าอืซีนมที่ไปคุยกับแม่ใหญ่อะว่าอาเซนี่จะดูแลที่นี่เอออันนั้นอืน่ะไหลเลมยจะดูแลเรื่องของการศึกษาของเด็กๆแล้วมาพูดกับพีทว่าจะทำให้ม่านกับหมอกได้มีชีวิตที่ดีคือการให้ชีวิตคนอะโดยการ promise ว่าจะทำให้ชีวิตเขาดีมันยิ่งใหญ่มันคือการให้ชีวิตจริงคือจากแต่ก่อนที่เขาแบบให้จะให้รถจะให้อืบ้านมจะให้เกาะๆอืมแล้วพอมาให้แบบเนี้ยมันแบบแต่ก่มันคือที่อนอ่ะที่ สุดของการให้เออแต่ก่อนที่พีชจะแบบปฏิเสธตลอดว่าเอ้ยมีสติหน่อยแต่ว่าการพอให้แบบเนี้ยโหมัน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 ดูมันยิ่งใหญ่ไม่มีใครปฏิเสซาบซึ้งธไงมันยิ่งใหญ่เออมันดูแบบเออเนี่ยการใช้การใช้เงินอ่ะการใช้ความเมตตาแบบแผ่ไปโอบอุ้มพวกเขาอ่ะอืมนอกจากจะทำให้ม่านหมอกมีความสุขแล้วนะพีชยิ่งตื้นตันใหญ่เลยอ่ะฉันรู้เลยใช่ ตอนนั้นพีชคือแบบโหสุดๆแล้วอ่ะ พีชจะไหลอยู่แล้วน้ำตาคือ เออ คือตุยแล้วว่าพีชน่ะแม่ใหญ่อีกแม่ใหญ่ก็แฮปปี้เห็นไหมเออสีหน้ามันออกมาแผ่เลยนะไปหมดเลยอ่ะอืมอืมอืมแต่มากับหมอกหยุดความแบบ วิ่งก่อนมากับหมอกวิ่งไม่หยุด โม คุณโมก กโมกโมกโมกคือปโมวดหัวมากบอกกูไม่ได้รับเลี้ยงเลย อยู่ดีๆก็เป็นพี่เลี้ยงเด็กเออแล้วแต่ก็มาอีกซีนหนึ่งที่โอ้โหโดนไปอีกหนึ่งดอกก็คือแจกซองข่าวจ้ะโอ้โหอ่าคือเราว่าซีรีส์เรื่องเนี้ยไม่มีโมกไม่ได้ และใช่เป็นและใช่โม่เป็นตัวละครที่สำคัญแบบแทบจะหนึ่ที่สุดงในสำคัญที่สุดในเรื่องนี้ไม่มีโมกไม่ได้แล้วอืมบางฉากที่เรารู้สึกว่าฉากนี้ตัดโมกออกได้ไหมไม่ได้ไม่ไม่ได้มีฉากไหนที่ไม่มีโมกไม่ได้อะอืมกลมโมกต้องกล่อมอยู่ทุกซีนกลมกล่อมไปหมดการมีโมกมันทำให้ซีรีส์เรื่องนี้เหมือนกับนัวเนาะโมสมบูโมคือรณ์คือมาสไงมันเป็นมาสมากกว่าเพราะว่าอืหนึ่งคือมเขามีความสำคัญในทุกๆช่วงชีวิตของคุณทีอืมอืมตั้งแต่เด็กจนโตแล้ววันนี้ใช้แบบกูดีใจกับมึงแล้วแตะไหล่อะคือแบบโอ้โหแบบโอ้ตายแล้ว
แต่ไม่รู้สึกเหมือนกันไหมมีความรู้สึกว่าไม่อยากให้ไม่อยากให้โมกไปกับคุณทีอืแต่มแต่ก็อยากให้โมกสมมีความหวังในสุขสักทีความรักมีความสุขสักทีคือไม่รู้จะยังไงดีมันมีทางไหนที่มาได้ทั้งสองทางไหมอะไรอย่างเงี้ยมันเป็นซื้อ การให้ GMMTV ค่ะแล้วเขียนบทใหม่ มันเป็นการให้ชีวิตอีกครั้งหนึ่งเนาะของฝั่งถูกคุณทีเพราะเขาให้ชีวิตกับม่านกับหมอกแล้วก็อันเนี้ยคือให้โมกได้ไปใช้ชีวิตให้มีความสุขอ่ะอืมให้ไปเลย10 ปีซึ่งคุณทีให้ได้อยู่แล้วชดเชยสิบอืปีอ่ะมให้เขาโมกได้ไปมีความสุขเขาให้แต่มีทุกคนมาหมดแล้วเนาะ แต่มีคนหนึ่งรีบชาร์จเข้ามาก่อนเลยเห็นปะล่ะรีบจ้ะ ชีไปตกลงกับเยลลูกพับค่ะให้หนูช่วยไหม อย่างนี้เหรออืมอย่างนี้เหรออืมชอบอ่ะพี่ชายกับน้องสาวคนใหม่อ่ะอืเข้ากันดีมใช่นะคะ เออ แต่ที่เลิศคือบอนนี่ อยู่ข้างหลังนะแต่แล้ว เล่นตลอดนะเล่นตลอดเห็นนะ ขนาดเป็นโบเก้นะเรายังเห็นว่านางเล่นอยู่เลยนะเออคือมันเลิศเนาะตรงนี้เหมือนอยู่ในแบบอยู่ในม่านหมอกของสายตาสั้นอ่ะคือมองไม่เห็นแล้วละลายไปแล้วอ่ะแต่เราอืเห็นแต่มเล่น มาเล่นจนเรารู้สึกได้อะคิดดูสิ ว่าชีฮอปอยู่ จีฮอปอยู่เก่งอ่ะทำไมเก่งกันจังเลยอ่ะเว้ยแล้ววันนี้ไหนๆก็พูดถึงโรมกับโมกแล้วฉากที่โรมกลับมาตอนหน้าแรกใช่ไหมห้องคุณทีตอนแรกสวยมากไม่พูดถึงไม่ได้บล็อกนั้นอันนี้แบบเราเห็นปุ๊บเรารู้ปั๊บเลยคนเราบล็อกเสา3 ช่องอ่ะอืหนีไปมหนีไปเรื่อยๆอ่ะดีว่ะสวยเนาะฉะนั้นสวยมากสวยมากคือถ้า แฟนช่องฟังอืมอยู่อาจจะนึกภาพไม่ออก มันจะเป็นนี้และนี้เนาะเป็นสองอืมปกติแล้วอะเวลาที่เราดูอะเราก็จะดูกันว่าเฮ้ยถ้าเขาอยู่ในบล็อกเฟรมเดียวเดียวกันกันเนี่ยอืมมันจะแฮปปี้ละมันจะแบบมีความปฏิสัมพันธ์ที่ดีละอะไรอย่างเงี้ยแต่พอมันอยู่กันคนละบล็อกอะมันจะดูแบบยังมีกำแพอาจจะงยังนะเออแต่คราวนี้โมกก็ขยับหนีมาบล็อกหนึ่งนี่อยู่คนละบล็อกละอันนี้ขอืมยับตามอยู่บล็อกเดียวกันพเยายามที่ออจะให้อยู่บล็อกเดียวกันเขาก็เดินหนี้นีไปอีก เออตามไปจนบล็อกสุดท้ายไปอยู่ด้วยกันฉันว่าเพราะฉะนั้นตอนที่ดูอะมั่นใจเลยว่ามันต้องแฮปปี้อืมถึงแม้เขาจะแล้วเขาพูด เดินหนีไปอีกทีก็ตามแล้วเราเพิ่งรู้ว่าตัวของคุณโรมอะยังเรียนไม่จบเอเพิ่งรู้เหมือนกันเดี๋ยวคือพอจะเรียนจบแล้วก็คงเหมือนพี่เคียนแหละอาจจะต้องถูกส่งไปดูแลอาร์เซนี่ที่ไหนที่ใสักดที่หนึ่งๆสักที่หนึ่งซึ่งถ้าตอนนี้คุณโมกตกงานแล้วก็ตามไปได้สิอืมเขาบอกว่าไม่เขาไม่ได้ถูกฝึกมาให้เป็นมือขวาของคนอื่นก็ไปเป็นแฟนไงแต่เป็นหัวใจแทนเลยใชไม่ติด่เราไม่ติดเอออืมเพราะฉะนั้นเดี๋ยวก็จะมีสปินออฟอีกหนึ่ง อันนั้นมีเป็นเล่ไม่น่าจะเป็นมเลยค่ะไม่น่าจะเป็นสปินออฟค่ะน่าจะเป็นเล่มเต็มค่ะ มีสติหน่อยคุณโรมเหรออะไรนะเขาเรื่องอะไรใจนะเย็นหน่อยคุณโรมจะเล่นหน่อยคุณโออ๋อเหรอมอุ้ยทำไมต้องใจเย็นน่ะทำไรอ่ะ อ้าวก็เขาพูดตอนใช่ป่ะก็ตอนนี้เป็นเขาพูดไงตอนที่อืที่มที่ฉากซีนนั้นไงที่แบบว่าพระเข้ามาอย่างเงี้ยอืม เออใจเย็นหน่อยคุณใจโรมเย็นหน่อยเฮ้ยมีก็ดีนะจริงมีดีนะฉันอยากดูนะฉันก็อยากดูเหมือนกันเอออืมไม่รู้จะไปอยู่ประเทศไหนอ่ะฉันว่าอาจจะต้องมีบินไปถ่ายต่างประเทศก็ได้ใครจะรู้หรืออาจจะแค่ประเทศแบบภูเก็ตเชียงใหม่ก็ได้เธออืม ได้หมดแหละทำมาเถอะไม่ติเนาะด เป็นไปได้พร้อมพร้อมเลยพร้อมฮอป อืมอ่ะโดนนะโดนสอยไปแล้ว2 ฉากฉันก็จะมีอีกฉากแรกเลยมั้งที่ตัวของพี่เคียนอะไปเก็บของน้องพีทอะอ่ากูปวดหัวมาก คือคืออันนี้ชถือว่าอบนะพี่เกียนโชคดีนะพี่เกียนโชคดีนะที่โดนแค่นี้ พีเข้าใจพี่เคียนแล้วไงเดี๋ยวเนี้ย เออคือถ้าเป็นEP1นะบ้านแตกไปแล้วนะ โดถ้าเป็นนแน่ นั้นโดนด่าไปแล้วโดนด่าเไปแล้วออ โดนแน่พี่เคียนโดนแน่อันนี้แบบงอนน่ารักงอนแบบอือืมมพี่เคียนจะอ้อนอ่ะขี้งอนน่ะ
เนี่ย ผ่านมาจนถึง EP 10นะ ความรู้สึกเรานะพี่เคียนน่ะ มันใกล้เข้ามาตัวเราเรื่อยๆเรื่อยๆจนมันใกล้มากแล้วอะ จนทุกวันนี้เราสามารถรู้สึกว่าเราโอบพี่เคียนได้อะอยากจะยื่นมือเข้าไปแล้วแบบรูปหัวมันอือะมทั้งที่ อื EP 1อะมเขาห่างเรามากเนอะอย่างที่เจ๊จุกบอกอะโอ้เป็นแล้วอีพีหนึ่งเขาจะตัวละครที่ มีมากอ่าแล้วมันมีความแปลกที่เรายังไม่ชินอ่ะเราเลยรู้สึกว่าคุณทีไกลมากคือมันยังไม่ได้มีความรู้สึกว่าอยากจะล้วงมือเข้าไปโอบหรืออะไรอย่างเงี้ยกับเขาอ่ะอืมแต่วันจะมีความเนี้ยเรารู้สึกว่ารู้สึกเหมือนลูกพาเพราะว่ากลัวเออือมอืใช่แต่วันเนี้ยมเรารู้สึกว่าคุณทีโคตรใกล้เราเลยแล้วรู้สึกว่าเราอยากอยู่ใกล้เขาอ่ะเขาเป็นคนเนาะที่แผ่รังสีของความใจดีความน่ารักออกความมาน่ารักอือืมมเขาจะมีความคิดอะไรที่แบบ เอออย่างเงี้ยน่ารักอืมแล้วก็ซึ่ง จะทำอะไรที่แบบเราคาดไม่ถึงแต่แบบน่ารักว่ะอ๋อโอเคอะไรอย่างเงี้ยโอเคเอาเลยลูกเต็มที่เลยพี่เคียนเอแล้วอไปขนบ้านเขาอะคือไม่ได้ขนของด้วยนะจะย้ายบ้านทั้งหลัง หนูลูกเอ้าบ้านไม่ใช่บ้านไม้ค่ะที่จะรื้อเรายกไปได้ค่ะอันนี้บ้านปูนค่ะ แต่มันก็คิดตรงๆตัวเลยไงย้ายบ้านน่ะอือืมก็มอยากจะย้ายบ้านไงเอาไปด้วยเอาบ้านหลังนี้ไปด้วยเอาไปด้วยเพราะมันเป็นความทรงจำของเธออืมที่เธอแบบปรารถนาดีนะมีกับน้เอาจริงองสาวอะไรอย่างเงี้ยแล้วเขาเขาก็มีคิดดีมีความสามารถที่ทำได้ อ่า ๆอืม แล้ว why ลูกพี่ not บอกว่าหยุด ไม่ได้เลย แต่แล้วสิ่งชอบอีกฉากที่เราเห็นหนึ่งของอันไหนชอบอีกฉากหนึ่งของพี่เคียนตอนที่เรียกลูกค้บกับโมกมาประชุมอ่ะอืมอืมไม่ไม่คาดคิดไม่คาดฝันว่าจะมีฉากที่เอาปากกาหนีบหูมาหนีบหูอืมพอพี่เคียนปกติก็จะเขาจะมีมากอืมอืมอะไรนั่นจะไม่ได้เลยใช่ไหมแต่นี่คือเขานี่แหละ อย่างที่บอกเขาใกล้เรามากๆแล้วสำหรับ EP 10มันก็เลยดูแบบสนิทกันอ่ะคือสนิทถึงขั้นตัวของอะไรนะเจแซลได้อ่ะอืน็อมตน็อต น็อตอ่ะ ไม่กลัวแล้วนะบอสอ่ะ เอไม่กลัว อ เมายืนใส่ออหูฟังอยู่อืมฝ่ายเอ็นดูมิกเพลงฝ่ายมิกเพลงอ๋ออืมแล้วชอบอีกฉากหนึ่งนั่นคือ พยายามวัดนิ้วอ่ะกระดองเต่า ปวดหัวพี่เคียนเอ้ยบใส่กระอกเป๋าด้วยนะเลยว่าใส่กระเป๋านะแล้วเออเอาออกมาแล้วหลุดแล้วใส่เข้าไปใหม่แล้วออกมาได้เก่งแล้วมันน่าจะวัดรัก ตรงไหม แต่ออกมาตรแต่งนะคำตอบไงอ้าวก็คำตอบบอกแล้วไงว่าถ้าสั่งอย่างนี้ตั้งแต่แรกก็จบไปแล้วทำมาทุทำมาทุกไซส์กไซส์อันนี้แหละถึงจะเป็นคุณทีที่ถูกต้องอ่าก็เขาทำได้นี่อืม ก็สั่งมาทุกไซส์ก็โอเค เออน่ารักอ่ะแล้วแบบพอนั้นโดนจับได้แล้วก็แบบ โดนจับปล่อยโดนดึงปล่อยเออเอ็นดูมันน่ารักแล้ววันนี้มันน่ารักไปหมดเลยอะยายลูกพีชท้าทายมากนะยังไงขอแปะไว้ทีหลังได้ไหมฉากพวกเนี้ยแปะอืมไว้ก่อนแปะไว้ก่อนเหรอความแปะไว้ท้าทายยายก่อนแปะไว้ก่อนลูกพีชเหรอ เออลูกพี่เดี๋ยวรอ๋อวบยาวทีเดียวเลย คนสวยไงมีฉากหนึ่งอ่ามันเป็นความแม่และลูกอ่าความแม่และลูกคุณนาฏดากับลูกพลับอือืมมคือคือมันเห็นแล้วนะว่ามันเป็นความของพี่น้องคู่เนี่ยที่จะเอาอะไรถมลงมาเขาไม่ได้อยากได้เลยใช่ไหมเขาเป็นคนไม่ได้เป็นคนมีมาตั้งแต่แรกแต่เออไม่ได้เป็นแต่เขาคนอยากได้ไม่ได้อยากก็ไม่ได้อยากอะไร ได้อ่ะเห็นไหมทั้งพี่และน้องแล้วก็แบบเป็นความแม่และลูกคืออืแบบสิ่งที่มันมแฮปปี้ที่สุดคือมีคนถักเปียให้อืมคือมันเป็นสิ่งที่มิสซิ่งจริงๆนะ อืม นี่แหละคือความต่างถูกไหมของเขากับเราเราอยากได้อยากมีอุ๊ยเราอยากได้เขาบอกอ๋อว่าถ้าถ้าอย่างเช่นว่าถ้าส่งป้าเข้าไปในห้องมามแล้วมามออฟเฟถ้าอร์กระเป๋าแบรนด์เนม
โอ้โหป้าก็จะกวาดรวดลงมาเลย เปลี่ยน walk ทุก in วัน closet ฉันเปลี่ยนกระเป๋าทุกวันบอกเลย โอ้ถ้าไปแบบเอาใจมัมนิดหน่อยมัมก็คงให้ค่าขนมสักล้านสองล้านโอ้โหก็จะมาหามัมทุกวันเลย ไปทุกวันค่ะ นี่ไงนี่คือความต่างของระหว่างเรากับครอือบครัวน้องลูมกพีชกับลูกพัมคือเราเป็นคนที่มีจิตใจแบบนี้ไงเราก็เลยไม่เคยเจอคนแบบคุณทีเจไงเจ๊อไม่เคยเจอจริงพระเจ้าเลยไม่ส่งคุณทีมาให้เราและที่ความน่ารักคือเห็นไหมล่ะว่าจังหวะที่พอเสร็จแล้วว่ามัมพูวิ่งออกมาดกับคุณทีหาพี่พีทไม่แล้วออกมาที่คุยกับคุณทีอ่ะก็เนี่ยอืมมัมว่าจะให้นี้งั้นเอาที่ดินตรงวิทยุแล้วกันคือนึกออกไหมว่าพอแม่ลูกมันคือแบบว่าถอดแบบอ่ะมันคือเหมืความน่าอนเปรียบแล้วแบบแล้วแบบเข้าขู่เข้าเป็นปีเป็นคุยถูกคอกันมากอืแม่ลูกคู่มนี้ อืมคือทั้งหมดอะได้แม่มาหมดเลยเอาจริงจริงจริงก็เขาคุณนรดาเขาเลี้ยงผ่านทีวีมาไงพอแม่เลยพูดถึงเรื่อง สอนมาเนี้ยมันมีความรู้สึกเหมือนฉากหนึ่งเหมือนกันเนอะว่าบางทีไม่รู้จักความว่าหึงเป็นยังไงอืมเขาดูแต่ในละครว่าเขาเห็นเนี่ยอืมเกิดอาการหึงกันเนอะแต่เขาไม่เคยประสบกับตัวเองมาก่อนอืมแล้วพอเขามาประสบกับตัวเองโหอันนี้เหรอมันคืออาการหึนี่งอะไรอย่างเงี้ยการหึงแบบดูแล้วดีใจแฮปปี้ดีใจได้รู้สึกสักที โอ้ มันดีใจกับการคือมันหน้าหมั่นไส้เนาะปอนมันเล่นตลกอ่ะ คือมันต้องเวอร์เอชันไหนอวะที่มันนั่รู้สึกดีว่าได้หึงเพราะไม่งั้นมาโดยปกติคือจะไม่มีปัญญารู้สึกเวลาหึถูก งมันหงุดหงิดนะนึกออกปะเวลาคนเราหึงอ่ะมันคือเราสมมุติถ้าเราคุยกันทั่วไปอย่างเงี้ยอืมทุกคนรู้สึกหึงทุกคนรู้จักหมดทุกคนนั่นอืมเป็นไงแต่ว่าถ้าสำหรับคนที่ไม่รู้จักมันต้องผ่านอะไรมานึกออกไหมไม่ได้มัผ่านนถึงจะไม่อะไรมาไงอืมมันถึงไม่เหมือนคนทั่วๆไปอย่างพวกเราอย่างเงี้ยอืมแล้วพอเขามาได้รู้สึกเราดีใจกับเขาจังเลยเพราะว่าคือคุณทีอะเป็นคนที่อยากได้อะไรต้องได้เพราะฉะนั้นเขาไม่หึงอยู่แล้วอ่ะเพราะเขาสามารถได้ในสิ่งที่เขาอยากได้อ่ะอืมอืมแต่วันนี้พอมาเจอลูกพีชเรารู้สึกหึงขึ้นมาดีใจอธิบายได้ด้วยอืมเอ้น่ายรักน่ารักน่ารักมากอ่ะมาลูกพีชได้ยังได้ก็ได้มันท้าทายเนาะรู้สึกวันนี้เราสายตาเราเราเราเห็นการเล่นในทุกๆเลเวลเลเวลของความปลื้มปิ่มอืมอืมเลเวลของความเขาเรียกอะไรนะความฟูลฟิล เราเห็นเลเวลของความตื้นตันเราเห็นเลเวลของความท้าทายใช่คือวันนี้เราว่าตลอดทางที่ลูกพีชเล่นในวันนี้มันคือความขอบคุณที่มีให้กับคุณทีตลอดทางต่อให้จะมีความเป็นลูกพีชอยู่แล้วแหละคือแบบหยุดหรืออะไรก็แล้วแต่ว่าสุดท้ายก็จะกลับมาด้วยความแบบขอบคุณผมเข้าใจคุณไม่ได้โกรธอะไรเงี้ยอืมเออแล้วก็ให้คุณทีแบบพิงพุงได้อ่ะอืโคตรน่ารักเลม ยแล้วคำสาบานเนาะผมจะไม่แย่งรีโมททีวีคุณ มันเป็นระหว่างเขาแค่สองคนเนาะมันเป็นโคตฉากแต่งรเข้าใจงานถ้าไม่มีคนอื่นหรอกที่แบบฉันจะไม่ให้รีโมททีวีเธอเออมันคือสำหรับเขาเท่านั้นอืมเลยมันก็จะรักแล้วก็ซื่อสัตย์อย่างเงี้ยเราว่าเอ้ยเล่นจนเรารู้สึกอะว่าเขาหมายความอย่างนั้นจริงๆแล้วชีวิตของคนหนึ่งมันไม่ง่ายหรอกจากคนธรรมดาแล้วมาอยู่ในมาเป็นสะใภ้มาเฟียเธอถูกอืมจนกระทั่งเป็นมาดามอาเซนี่เป็นมาดามอาร์เซนี่อะจนกระทั่งไปอยู่ในอ่างให้คุณทีขัดผิวให้ด้วยกลิ่นพีชกลิ่นก็คือกลิ่นที่เขาคิดสูตรก่อนอีพีก่อนหน้านู้นถูกไหมใช่แล้วก็บอกว่าชอบกลิ่นนี้ผมอะไรนะนึกว่าคุณจะไม่ชอบกลิ่นผลไม้ฟรุตตี้ฟรุตตี้อืม ฟุตตี้นางท้าทายนางอ่อยเห็นปะนางบอกว่าอะไรนะผ
ผมชื่อพีชแต่ตัวผมก็ไม่ได้มีกลิ่นพีชนี่อืมก็คืออ่อยแหละอ่อยให้ก็เขามาหอมคือให้ดมอ๋อฮะอืมนางมีชั้นเชิงเหรอนำชั้นเชิงเหรอนางมีชั้นเชิงแต่นางจ้องตานางคุณทีไม่กระพริบเลยนะ เออนางรู้ว่าจะต้องแบบทำยังไงให้นี่ยั่วยวนอ่คำถามาคือชั่วโมงนี้ต้องยั่วยวนอีกเหรอคะนางสู้ไงนางต้องยั่วเพราะฉะนาง นั้นณวันนี้เนี่ยคือสิ่งที่เห็นคือฉันนั่งอยู่บนบัลลังก์แล้วค่ะ นางปลุกหมาป่าในตัวคุณทีออกมาเออเออแต่นางจะขย้ำอีกทีหนึ่งนะคะหมาป่าก็ไม่เหลือค่ะดูสภาพจากสารที่หมุนไปแล้วเนี่ยหมุนอยู่นั่นน่ะอืมเออแต่สุดท้ายถูกดับฝันจบค่ะลูกมานอนด้วย แล้วใคร เนี่ยเป็นคนส่งมาคะคุณโมกคุณโรค่ะฉันว่าคุณโรมค่ะ อ๋อคุณโรมเหรอ เชื่อสิใช่ไหมฉันถึงบอกไงมีลูกกวนตัวมีผัวกวนใจอ่ะจำได้ไหมแต่ก่อนจะมีคนพูดคำนี้อืม ซึ่งจริงเออเห็นได้เลยในวันนี้แล้วคืออะไรนะอังเคิลโรมบอกว่าอังเคิลโรมคืนเข้าหอบอกว่าเออมีอะไรสนุกสนุกให้ดูก็เลยก็เลยมาดูรีบมาเล่น เยี่ยมอังเคิลโรมเยี่ยมน่าทุบนะอังเคิลโรมเนี่ย เออเพราะแล้วดูนะว่าถ้าอังเคิลโรมไม่ส่งมาคุณโมก็ต้องดูแลเด็กไงอังถูเคิลโรมกก็เลยอ่ส่งมาาฉันรู้ฉลาดมากฉันนึกไม่ถึงเลยนะเนี่ยเออืมอังอเคิลโรมจะได้อยู่กับโมกของคนนี่ใช่อืมอ่ะและคราวนี้อ่ะของภูวินยังไม่จบ อืมมาวันนี้ก็ยังชอบน้ำเสียงอืมน้ำเสียงกับโทนดิกชันต่างๆเวลาน้องใช้อะอืมอืมเออมันมันฟังดูเป็นธรรมชาติละหนึ่งแล้วฟังดูแล้วเขาเข้าใจกับอารมณ์ตอนนั้นๆมากจนถ่ายทอดออกมามันไม่ได้แบบว่าแค่จำบทมาแล้วพูดเอาแล้วคำพูดพี่พูดด้วยปอนมาใช้ดิกชันสิที่มันไอ้นี่อืมถูกไหม แต่ว่ามันมีการเว้นจังหวะบางช่วงที่บางทีถ้าเราพูดปกติมันก็จะพูดไปเลยแต่เขาจะมีเว้นว่าถ้าคนอารมณ์แบบเนี้ยมันจะเว้นแบบนี้แล้วมันจะยิ่งรู้สึกอะไรแบบเนี้ยอืมน้องก็ไปอีกขั้นหนึ่งแล้วกับการที่ใช้เสียงพวกนี้เราเลือกในธรรมชาติมาก อืคือมคือก่อนหน้านี้เราเห็นความสามารถของภูวินในการแสดงมาแบบมานานมากตั้งแต่ทุกเรื่องเนาะเราเห็นความสามารถในการแสดงของภูวินมาซึ่งหลายๆครั้งเรายังอย่างที่เราเคยคุยกันในเรื่องเก่าๆว่าหลายครั้งเราจะเห็นว่าภูวินเล่นเผื่อหมายถึงว่าอืมเล่นเผื่อคนอื่นน่ะเล่นอืมส่งเล่นให้ตัวเองใหญ่ขึ้นมาแบบเขาเรียกนะตัวเองจะอารมณ์เยอะกว่าคนอื่นเพื่อที่จะก็อุ้มส่งให้คนอื่นอุ้มคนอื่นแต่เราว่าเรื่องเนี้ยภูวินเล่นพอดี เท่ากับอืตัวมอืมอืมเท่ากับที่ตัวละครตัวนี้จะรู้สึกไม่ได้เล่นเผื่อใครเพราะว่าคู่ที่เล่นทุกคนที่เข้ามามันพอดีหมดทุกคนมันฟิตอินหมดแล้วอ่ะเออก็เลยยิ่งแบบพีคเป็นตัวละครที่เป็นธรรมชาติมากอ่ะเราก็สามารถหาเจอได้ทั่วไปอ่ะคือเราสามารถเดินสวนกับตัวละครนี้ในออฟฟิศไหนสักออฟฟิศหนึ่งได้ก็ได้เออ แต่ฉันอยากเดินสวนคุณทีมากกว่านะ แล้วเป็นตัวละครที่โคตรใจดีกับโลกใบนี้เลยอ่ะพีทอ่ะอืมใจดีกับทุกคนเข้าใจทุกอย่างให้อภัยทุกคนขนาดกับตะวันซึ่งเรารู้สึกว่าถ้าเป็นเราจะให้อภัยไหมมันก็คงให้อภัยแหละแต่มันแต่อาจจะไม่ใช่วันนี้แต่กลายเป็นแบบเออวันนี้เขา move on อ่ะอืผ่านมันไปมอะไรเงี้ยแล้วตัวพี่ตะวันเองหลังที่ถูกด่ามาวันนี้ก็โอเคมาเขาขอโทก็รู้ตัวนะโอ้ย เขาก็รู้ตัวนะตั้งแต่ตอนสัมภาษณ์แล้วนะเขาก็แล้วตอนรู้ตัวสัมสื่อพี่เพิร์ดบอกว่าโดนช้พี่เขาบอกพี่เคยชอบเล่นบทแบบนี้ำมีอะไรให้เล่นดีเอออืมแต่พอมากลับใจได้เห็นไหมน้ำเสียงการพูดคนละคนละแบบคนละโทนคนละโทนอ่ะในคือ เมื่อลูกพีชให้อภัยฉันให้อภัยด้วยก็ได้อ่ะ
คือจริงๆนะถ้าถามว่าเป็นเรานะถ้าเราเป็นลูกพีชณณเวลาวันเนี้ยอืมเราจะให้อภัยเขาหรือยังถามว่าให้อภัยไหมอาจจะให้แต่ก็คงแต่มัทิ้งระยะนไม่ได้ห่างมันไม่ได้ให้แบบเขาเรียกอะไรอ่ะคือลูกพีชให้อภัยแม้กระทั่งและยังให้ความปรารถนาดีอ่ะอืม ซึ่งมันบียอนกว่าเราอืม คือมึงต่อยกูแล้วมึงคิดว่าโอเคกูให้อภัยมึงคือจบแล้วต่างคนต่างอยู่ ใช่เออแต่อันนี้คือยังให้ความปรารถนาดีว่าก็ดูแลให้ดีอืมก็อะไรต่ออือะไรที่ดีมยังแผ่ไปให้คนอื่นเขาอีกโอกาสสุดท้ายรักษาไว้ให้ดีเทำให้อออย่างเงี้ยพีเอถ้าเป็นอย่างเงี้อยถ้าเป็นเราจะตอบว่าระวังไว้เถอะมึง เออถ้าเป็นฉันนะฉันจะเดินไปหยิกอรัญญนีหนึ่งทีตอนที่เดินเหยอมาจากรถ เอาเขาถึงได้ร้องเพลงวันนี้ไง roommate เธอว่าทั้งที่ผิดก็ยังรักอ่ะอ่าไม่เข้า เฮ้ยแต่เพลงเข้ามากกับเรื่องนี้จริงๆนะ จริงเขาเลือกจริงจริงมาแล้วค่ะเลิศอ่ะใช่เลยอ่ะ อรัญญนีเอ้ยแต่วันไม่เลี้ยงทำให้ได้แต่เสียใจตัวแม่ของน้องอารันเป็นยังไงล่ะสุดท้ายบึ้งกันทุกคนเลยค่ะลูกเรารักเขาถูแต่ตะวันกเขากลับใจแล้วอีพีแหม่นี้เขาเป็แหม่แหม่นคนดีมากแหม่แหม่อืมแหม่แหม่มันแกอยู่นั่นแหละแหม่แหม่ออกตัวแรงเนาะเอออืเป็นคนมดีรักอ่ะ เขาเอาซึ่งวันนี้พอคุณทีเทคโอเวอร์บริษัทเสร็จเขาก็ไปเยี่ยมเยียมศิลปินเบอร์ใหญ่ของตึกทั้งหลายคือไปเยี่ยมณวันเปิดไลน์อัพซีรีส์เลยใช่เพราะว่าตลวันไลน์อัพกซีรีส์คุณทีก็ขึ้นจริงๆตอเอนนั้นอะอเราไม่ได้คิดว่าเขาจะแอดอันนี้มาให้ว่าเอเขาจะมาเก็บอฟุตพวกนี้ในวันนั้นเออแล้วซึ่งตอนแรกทุกคนเล่เราคิดว่าอ๋อนใหญ่มาขึ้นมากแบบโปรโมทไว้เฉแค่เป็นยๆแค่นั้นแค่เลยนะแค่เป็นธีมเล็กๆในเอองาทีมนเล็เป็นกิกมมิกอืเมออสุดท้ายแสๆบ้าดงว่าบอไม่รู้ว่าก่อนหรือหลังงานน่ะก็คือต้องมีขึ้นไปถ่ายกับพี่เลโออีกเออก็น่าจะหลัน่างแหละจะก่อนเออน่าจะก่อนน่าจะก่อนทำก่อนเรียบร้อยต้องก่อนได้ช่วงเช้าอะไรเออเงี้ยเพราะหลังนั้นมีสัมภาษณ์สื่อเออเอใช่อ ก็มีไปอืถ่ายกับพี่เลโอ มแล้วก็มีใครอีกนะที่คุณที่ได้เจอคุณทีในวันนั้นมีจู้ จูมาร์กจูมาร์กจูบุกต่อไม่ใช่ด้วยจูจูบุกมาร์กก่อนแล้วก็จูจูบุ๊บุกเหรอกไม่ใช่เหรอจูบุกเอาเหรอจูบุ๊กจูบุกเตนิวอ่ะอ๋อเตนิวจุ๋มเตนิวจุ๋มอ่าแล้วก็เจมินายโฟร์เดินเข้ามาถึงเอ่อในห้องเลยอีแล้วโฟสองหลานร์โฟร์ลูกอันนี้คืออย่าประธานค่าทำอย่าย งนี้กับผู้บริหารนะลูก หนูไปจับปอยเขาไม่ได้นะลูก ไม่ปอยมันไม่ตรงก็เลยจับให้ นี่ไม่ได้ไม่ใช่พี่ปอนนี่คุณทีเออหลานหลานมีความหวังดีไม่ได้จัดปอยให้ค่ะคุณทีหนึ่งไม่ได้ลูกแล้วก็แล้วก็ไปเจอกับแล้วก็เป็นองค์ชายแก๊งสกาเลตฮาร์ทในการเออทานองค์ชาบินยบินตูฟอร์สเณนนท์ออเเบอร์ใหญ่ออหมดเลยนะเห็นไหมยทุกคนต้องมาฝากนะมาฝากด้เวยความกับคุณทีออนะใหญ่จริงสงสัยเดี๋ยวเราจะต้องไปหาคุณทีที่ตึกฟ้าบ้างได้เราจะได้เราจะสามารถเข้าพบเขาได้เหรอถึงได้ไหมตัวเหรอโดนคุณโมกบล็อกอยู่หน้าห้องก่อนปะคุณโมกตกต้องงานแล้วต้องเออว่าถูตกงานแล้วกเอาไม่แน่ไม่รู้ อาจจะได้ก็เนาะก็รอดูในเรื่องหน้านะจ๊ะใช่มีสติหน่อยลูกพีชอะไรนะแต่ตอนนี้ในจังหวะที่คนไม่ค่อยมีสติเท่าไหร่เจ๊จุกมาค่ะสมาค่ะแกนเฮียร์ในการเดี๋ยว เขาเรียกอะไรล่ะมอบความปรารถนาดีเหมือนที่คุณทีได้ให้ชีวิตเด็กๆและคนอื่นไปมากมายอันนี้สามารถต่อชีวิก็คือให้ตเราได้ ให้ชีให้ความวิตเราได้เวทนาบ้างฮะ ให้กับการสเรื่องนี้นับสนุนอุปกรณ์ในการทำงานของพวกเราถูกเอต้องอเนาะเวลาเป็นไลฟ์กล้องจะได้ไม่ยืด โอ้ฉันน่าหาทางทำไม่ได้ไม่ให้ภาพยืดเนี่ยฉัโทรนงงศัพท์เธอค่ะอืมโทรศัพท์เธอค่ะเป็นที่กล้องเธอ ใช่ค่ะต้องไปหาวิธีก่อนฉันต้องไปบอกคุณทีซื้อกล้องใหม่ให้หน่อยเออลองอืมบอกดูเผื่อได้ถูกถ้าคุณทีจะมาเทคโอเวอร์ช่องก็ไม่ติดเอฉันจะอรับเงินแล้วกลับไปนอนอยู่บ้านเงียบ
คุณ บางทีบอกว่าฉันจะยกที่ดินตรงถนนวิทยุให้พวกเธอรีบรับแทบไม่ทันรีบโอเคเลยค่ะ รีบค่ะ โอเคค่ะ ปิดช่องได้เลย เนาะก็ขอบคุณมากๆนะครับสำหรับ10 สัปดาห์ที่อยู่ด้วยกันมาในทุกวันเสาร์นะครับแล้วหลังจากนี้คงคิดถึงเรื่องนี้มากถูกๆก็เนาะก็สามารถกลับมาดูย้อนหลังได้เรื่อยๆนะครับทั้งใช่ซีรีส์เองนะครับแล้วก็พาร์ทเดชั่นแล้วก็รีแคปของพวกเราเนาะช n แนลแฟนบอยนะครับแต่เนาะใดๆก็แล้วแต่เราเองก็ยังคงมีคอนเทนต์อื่นๆนะครับที่ฝากติดตามด้วยนะจ๊ะทุกคนแต่ไปจ้าวันนี้สำหรับมีสติหน่อยคุณที Final EP ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครัสวัสดีครับสวัสดีครับบ บาบายย